ชวนทำงาน DIY กันอีกแล้วนะครับวันนี้อาจจะเป็นการทำเครื่องมือนะครับที่เขาเรียกว่าวูดสติ๊กนะครับหรือว่าตัวเข่งไม้นะเอาไว้ทำอะไรเอาไว้สำหรับเวลาเราผ่าไม้บางๆนะครับเช่นไม้บางๆแบบนี้นะฮะผ่าจากไม้อย่างนี้นะครับเราจะเอามือดันผ่านคองเลื่อยอย่างนี้เลยมันก็เสียวนิ้วเราจะหายซะก่อนนะเราก็เลยทำเจ้าตัวเป็นไม้ไว้เข็นนะครับครับขั้นตอนแรกเนี่ยเรามาทำเจ้าตัวเข็นไม้ก่อนนะหรือวูดสติ๊กนี่นะครับคราวนี้เนี่ยเราต้องทำอะไรบ้างเราก็หาไม้ขนาดที่เหมาะมือนะครับไม่สั้นมากไม่ยาวมากนะครับยาวมากก็จะเกะกะนะเอามาบากนะครับบากไว้เพื่ออะไรบากไว้เพื่อจับนะครับแล้วก็เอาไว้เงี้ยครับเอาไว้กดไม้ไว้อะไรเงี้ยนะเพราะเราต้องหัดใช้ให้ถนัดนะครับบางท่านทำงานใหม่ๆอาจจะไม่ค่อยถนัดนะกับการใช้เจ้าเนี่ยแต่ทีนี้เนี่ยเราต้องใช้ให้ถนัดใช้ให้ชินนะครับเนื่องจากว่าอะไรเนื่องจากว่าเวลาไม้มันชิดประชิดอย่างเงี้ยเนี่ยเราไม่ควรจะเอามือเข้าไปใกล้มันเลยนะไม่คุ้มกันนะครับเดี๋ยวจะเป็นเรื่องซะมากกว่าแทนที่เราจะสนุกกับงานไม้นะเดี๋ยวจะเจ็บตัวนะเพราะฉะนั้นเรามาทำไอ้เจ้าต้นนี้กันนะครับอันแรกก็ตัดไม้ก่อนไม้ขนาดพอเหมาะนะฮะมาบากหัวตรงนี้นะครับง่ายดายนะครับเราไม่ต้องเสี่ยงเอามือเข้าไปแย่มันด้วยนะฮะได้มาแล้วนะครับตัวหน้าตาประมาณนี้นะตัวนี้ก็โดนกินไปบ้านนิดหน่อยๆนะครับแหว่งไปนะก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าเครื่องมือที่เราต้องหัดใช้จนชินนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันอีกทีนะครับหลักๆนะครับวิธีการใช้นะจะต้องเป็นประมาณนี้นะครับ1ตัวดันอีก1ตัวประคองนะครับแล้วเราก็ค่อยๆดันเข้าไปอย่างนี้นะดันตัวหลังนี้ก็ดันไปนะครับตัวนี้ก็ประคองนะประคองอย่าให้มันเด้งเพราะว่าแรงจากคองเลื่อยเนี่ยเวลามันผ่าเข้ามาบางทีมันก็กดบางทีมันก็เฉียงบางทีมันก็กระเด้งไปอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราไม่บังคับตัวนี้ไว้เนี่ยบางทีมันอาจจะดีดปุ้งเข้ามากลับมาหาเราได้อันตรายนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหัดใช้จนชินนะจะเป็นตัวสั้นตัวยาวแล้วแต่เรานะครับดันเข้าไปอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับเนี่ยครับเป็นไงบ้างครับพอจะทราบวิธีการใช้เจ้าตัวไอ้วูดสติ๊กนี่แล้วนะครับไอ้ตัวไม้ที่ไว้เข็นเนี่ยนะตัวนี้เนี่ยค่อนข้างมีประโยชน์นะครับเราต้องฝึกใช้ให้ชินกับมือนะครับใช้คล่องหรือท่านที่ต้องการอาจจะทำให้มันเล็กกว่านี้หรืออะไรเงี้ยนะครับก็แล้วแต่ถนัดนะครับแต่ผมจับมือได้ผมก็เอาอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยซีเรียสอะไรกับมันนะอาจจะบางคนก็ชอบทำให้มันสวยๆนะครับเป็นอันสวยๆเป็นไม้ดีๆอะไรเงี้ยแต่ของผมหลักๆแล้วผมใช้จนมันเยินแล้วผมก็ทำใหม่ตัดทิ้งเอาใหม่ตัดทิ้งเอาใหม่อย่างเงี้ยนะครับก็ไม่ค่อยได้ซีเรียสอะไรกับมันเท่าไหร่นะครับเน้นการประโยชน์ใช้งานนะก็ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับถ้าไงลองไปฝึกใช้กันดูนะสำหรับท่านที่มีโต๊ะนะครับมีโต๊ะเลื่อยแบบนี้นะฮะโต๊ะตัวนี้เราก็ DIY เองกันได้นะครับไม่ยากอะไรนะ
ผมเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับในคลิปเก่าๆนะครับขอบคุณมากครับถ้าไงอย่าลืมฝากกด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับ